คราวนี้ทำน้ำที่จะใส่ในบะหมี่หวานแล้วก็คือเหมือนทำน้ำเชื่อมแต่เป็นน้ำเชื่อมที่มันจางๆหน่อยนะครับตอนนี้รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงถ้ามือใหม่ทำเนี้ยลาตอกไข่แล้วมันมีเปลือกลงไปใช่ไหมมันก็จะมีเชื้อโรคลงไปล้างสะอาดใส่ไข่จำนวนที่เราจะทานพอดีอันนี้จะทำแล้วเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ยลงไปลวกกับในน้ำเชื่อมใสๆนี่แหละปิดฝาเพราะมันจะทำให้มันมีไอความร้อนในนี้แล้วมันจะกลายเป็นหยดน้ำและน้ำตาลมันก็จะละลาย